ครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมครับ ซีสตาร์ แอนด์ฟอเรสต์รีสอร์ทครับชมกันเลยครับ มีรถไฟด้วยค่ะน่าถึงแล้ว นี่เลยครับ ถึงอะไรคะ ถึงเครื่องบินครับ อาจับน้องค่ะ เลือกเครื่องดื่มเอาเลือกขนมรอรถเดี๋ยวเขาเรียกตีดปั๊บไปนั่งเลยค่ะ ค่ะ หันมาบ๊ายบายหน่อย ไปดิ มาเข้าไปค่ะ ไปแล้ว มาจับป๊า
ช้อนอย่าเพิ่งฉีดจริง อย่าไม่ต้องสัมผัสมือเลยนะคะ เอาจริงเหรอ น้ำออกเลยชอยตรงนี้ลึกจมเลยอ่ะมิดเลยอ่ะมิดเลยมันมีความเห็นไหมเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเขาไปดูนี่ก่อนดิน้องอย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาไปดูให้ก่อนนี่มา บรรยากาศซีสตาร์รีสอร์ทแอนด์ฟอเรสต์นะคะเรามาเล่นน้ำตอนประมาณ3 ทุ่มนะคะสระว่ายน้ำก็เป็นของเรานะคะนี่จะเป็นล็อบบี้นี่จะเป็นบ้านพักพูลวิลล่าบรรยากาศดีมากๆค่ะวันนี้นะคะพระจันทร์เต็มดวงค่ะสวยบ๊ายบายค่ะเด็กๆบายชาวทำอะไรอยู่เนี่ยจะไปไหนคะเนี่ย ไปโรงอาหาร ไปลงอาหาร ฝนโปรยปลายฟ้าถ่ายแล้วไปพัดกันค่ะ นี่ไงน้องโรเจอร์อยู่ที่ไหนครับนี่เรามากินข้าวกันที่นี่นะครับนี่นะครับสตาร์ออริจินอลสโตรว้าวถึงที่กินข้าวแล้วครับมาไหน อันนี้ว้าว ว้าวออกไปหน่อยอยากเอาอันนี้เหรอ นี่ไงค่ะไปหาป้าหน่อย
อนทานอะไรลูกบรรยากาศตอนบ่าย2ค่ะเมื่อคืนเราลงไปตอน3 ทุ่มแล้วค่ะอันนี้ตอนกลางวันแดดจัดๆเลยค่ะไม่มีใครเล่นหรอกค่ะมีแต่เราเนี่ยแหละค่ะเล่นน้ำแดดซะขนาดนี้เป็นสระน้ำเกลือเค็มมากเดี๋ยวเราไปดูกระจกสระว่ายน้ำกระจกเนาะอยู่ริมนู้นค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวไปดักทางนู้นก่อนนะลงมาแล้วนะคะจ้าเอเห็นขาด้วยว้าวมอง201ค่ะมองไปเป็นเครื่องบินเลย